ประวัติปราสาทตาควายที่ตั้งยุคสมัยการก่อสร้างผู้สร้างและแรงจูงใจลักษณะสถาปัตยกรรมจุดประสงค์ในการสร้างความสำคัญทางประวัติศาสตร์สถานะปัจจุบันที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ปราสาทตาควายตั้งอยู่ในบ้านตาควายตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตที่ราบลุ่มมีแหล่งน้ำธรรมชาติใกล้เคียงเหมาะแก่การตั้งชุมชนและการเกษตรบริเวณนี้ยังเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญในอดีตระหว่างเมืองสำคัญเช่นพิมายพนมรุ้งสุรินทร์ยุคสมัยการก่อสร้างของปราสาทตาควาย The construction period of Ta Kwai Khmer Sanctuary ช่วงเวลาโดยประมาณปราสาทตาควายถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 หรือราวพ.ศ. 1550 ถึง 1600 หรือคริสตศตวรรษที่ 11 ถึง 12 ศิลปกรรมร่วมสมัยสถาปัตยกรรมและประติมากรรมของปราสาทตาควายแสดงอิทธิพลจากศิลปะเขมรแบบบาพวนและบางส่วนอาจได้รับอิทธิพลจากศิลปะแบบคลังรายละเอียดของยุคบาพวนที่ปราสาทตาควายแสดงให้เห็นองค์ประกอบลักษณะเด่นของศิลปะบาพวนที่พบในปราสาทตาควายวัสดุก่อสร้างใช้หินทรายและอิฐองค์ประธานใช้หินทรายบริวารใช้อิฐผังพื้นแผนผังแนวตะวันออกตะวันตกตามคติจักรวาลปรากฏชัดศิวลึงนิยมประดิษฐานศิวลึงเป็นเทพเจ้าหลักคาดว่ามีแต่ปัจจุบันไม่หลงเหลือทับหลังลวดลายเทพเจ้ามักเกี่ยวข้องกับพระศิวะหรือพระวิษณุพบชิ้นส่วนบางส่วนอาคารประกอบมักมีปรางบริวารบรรณาลัยคู่น้ำพบลักษณะตรงกันทั้งหมดบริบททางการเมืองช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่จักรวรรดิเขมรหรืออาณาจักรเขมรโบราณกำลังเรืองอำนาจโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนครท่านังพรนครวัดนครธมพื้นที่อีสานใต้ของไทยในปัจจุบันถือเป็นเขตการปกครองหรือดินแดนสาขาของจักรวรรดิเขมรการสร้างศาสนสถานขนาดเล็กอย่างปราสาทตาควายเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายศาสนาและอำนาจการปกครองสู่ชุมชนท้องถิ่นผู้สร้างและแรงจูงใจบหารการก่อสร้างถาควายเขมรแซงชูรีไม่ปรากฏชื่อผู้สร้างโดยตรงในหลักฐานปัจจุบันปราสาทตาควายไม่มีจารึกระบุชื่อกษัตริย์หรือผู้สร้างอย่างชัดเจนเหมือนปราสาทขนาดใหญ่เช่นพนมรุ้งหรือพิมายอย่างไรก็ตามจากลักษณะสถาปัตยกรรมวัสดุและรูปแบบศิลปะบาปวันทำให้สามารถสันนิษฐานได้ว่าเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นภายใต้อำนาจของจักรวรรดิเขมรโดยมีชนชั้นปกครองท้องถิ่นหรือขุนนางประจำเมืองหรือหัวหน้าชุมชนในลุ่มน้ำมูลเป็นผู้ว่าจ้างหรืออุปถัมภ์การก่อสร้างสภาพแวดล้อมการเมืองและวัฒนธรรมในยุคนั้นช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ราวพ.ศ. 1550 ถึง 1600 ตรงกับยุคที่จักรวรรดิเขมรมีอำนาจสูงสุดอีสานใต้ในปัจจุบันบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเป็นดินแดนชายขอบของอาณาจักรเขมรการสร้างศาสนสถานในชุมชนต่างๆจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระจายอำนาจ
และเชื่อมโยงศูนย์กลางกับท้องถิ่นส่งเสริมบทบาทของศาสนาโดยเฉพาะการสร้างศาสนสถานจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระจายอำนาจและเชื่อมโยงศูนย์กลางกับท้องถิ่นส่งเสริมบทบาทของศาสนาโดยเฉพาะศาสนาฮินดูแบบไสยวานิกายควบคู่ไปกับระบบรัฐศักดินาแรงจูงใจหลักในการสร้างศาสนาปราสาทตาควายสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดูลัทธิไสยวานิกายใช้สำหรับบูชาพระศิวะหรือศิวะผ่านศิวลึงซึ่งเป็นตัวแทนแห่งพลังการสร้างสรรค์ศาสนสถานแบบนี้มักทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์กลางจิตวิญญาณของชุมชนการเมืองการสร้างปราสาทแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของผู้นำท้องถิ่นซึ่งอาจเป็นผู้ปกครองที่ต้องการแสดงความจงรักภักดีต่อกษัตริย์เขมรการมีศาสนสถานในชุมชนเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมความศิวิไลย์และการยอมรับในอำนาจส่วนกลางความเป็นศูนย์กลางของความรู้การศึกษาและพิธีกรรมมีบทบาทต่อการจัดการน้ำการเกษตรและพิธีกรรมประจำปีเช่นพิธีบูชาเทพเจ้าขอฝนหรือขอความอุดมสมบูรณ์ความเชื่อพื้นฐานที่สะท้อนในงานก่อสร้างการวางผังปราสาทตามแนวตะวันออกตะวันตกแสดงถึงความเชื่อเรื่องจักรวาลคติและเขาพระสุเมรุศิวลึงในห้องกลางของปราสาทสะท้อนความเชื่อในพลังแห่งจักรวาลและพลังแห่งพระศิวะในการสร้างและทำลายศาสนสถานถูกมองว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเทพเจ้าลักษณะสถาปัตยกรรมของปราสาทตาควายศิลปะสมัยบาปวนสไตล์สร้างในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 ประมาณคริสตศตวรรษที่ 11 โดดเด่นด้วยการใช้หินทรายเป็นวัสดุหลักลวดลายมีความละเอียดอ่อนซับซ้อนเริ่มเปลี่ยนผ่านจากความแข็งแกร่งของศิลปะคลังสู่ความพลิ้วไหวของบาปวนผังสถาปัตยกรรมแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบศาสนสถานขอมทั่วไปมีประตูซุ้มทางทิศตะวันออกเป็นประธานสอดคล้องกับแนวคิดฮินดูที่ถือว่าทิศตะวันออกเป็นทิศศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบด้วยกำแพงและคูน้ำบางส่วนปรางประธานมีปรางประธานสร้างด้วยหินทรายตั้งอยู่บนฐานไพทีลักษณะเรือนธาตุทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนลดระดับขึ้นไปสะท้อนแนวคิดจักรวาลเขาพระสุเมรุบางส่วนชำรุดแต่ยังคงโครงสร้างหลักไว้ได้อย่างชัดเจนทับหลังและเสาประดับทับหลังแกะสลักลวดลายหนาแน่นเช่นนารายณ์บรรทมศิลป์ครุฑยุทธนาคและภาพเทพเจ้าบนพาหนะลายเสาประดับมีความละเอียดสูงเป็นแบบใบไม้พันเถาและลายเรขาคณิตทับหลังบางชิ้นยังมีความสมบูรณ์และใช้เป็นตัวอย่างของศิลปะบาปวนได้ดีองค์ประกอบศาสนามีร่องรอยของศิวลึงและฐานโยนีในปรางประธานสะท้อนการบูชาพระศิวะตามแนวทางไสยวนิกายพบศิลาฤกษ์และวัตถุมงคลใต้ฐานศาสนสถานวัสดุที่ใช้หินทรายใช้ในโครงสร้างหลักเช่นฐานปรางทับหลังและองค์ประกอบประดับศิลาแรงใช้ในส่วนฐานรากหรือกำแพงในบางจุดอิฐไม่ปรากฏเด่นชัดในโครงสร้างหลักของปราสาทนี้สภาพปัจจุบันบางส่วนได้รับการบูรณะเบื้องต้นโดยกรมศิลปากรยังคงรักษาโครงสร้างหลักบางจุดได้อย่างชัดเจนเช่นทับหลังเสาและปรางประธานบางส่วนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมเขมรในเขตไทยจุดประสงค์ในการสร้างปราสาทตาควาย 1. ศาสนสถาน
เพื่อบูชาศาสนาฮินดู ปราสาทตาควายมีหลักฐานแสดงถึงการอุทิศให้แก่เทพเจ้าในศาสนาฮินดู โดยเฉพาะพระศิวะ การค้นพบศิวลึงและฐานโยนีบ่งชี้ว่าที่นี่เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในลัทธิไสยวะ บางทฤษฎีเสนอว่าอาจมีการใช้งานในบริบทศาสนาพุทธแบบมหายาน ภายหลังเมื่อเข้าสู่ยุคบายน ศูนย์กลางความศรัทธาและชุมชน ปราสาทประเภทนี้มักตั้งอยู่ใกล้แหล่งน้ำแสดงถึงเป็นจุดรวมของหมู่บ้านหรือชุมชน ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมประจำปี เช่น พิธีกรรมเกี่ยวกับเกษตรกรรมหรือบูชาผีบรรพบุรุษ 3. แสดงอำนาจของชนชั้นปกครอง การสร้างศาสนสถานขนาดเล็กโดยชนชั้นปกครองท้องถิ่นถือเป็นการยืนยันอำนาจในระบบศักดินาของจักรวรรดิขอม อาจมีเจ้าเมืองหรือหัวหน้าท้องถิ่นผู้รับราชการจากเมืองหลวงเป็นผู้สนับสนุน การสร้างปราสาทจึงสะท้อนถึงความสัมพันธ์กับรัฐส่วนกลาง เช่น เมืองพระนคร 4. การสะสมบุญและอุทิศถวาย ตามความเชื่อของอินเดียเขมรโบราณ การสร้างเทวสถานถือเป็นทานบารมี เป็นการสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้ผู้สร้างได้รับผลบุญหลังความตาย 5. เครื่องหมายทางภูมิศาสตร์การปกครอง ปราสาทประเภทนี้มักทำหน้าที่เป็นจุดแสดงอาณาเขตหรือพื้นที่ควบคุมของเมืองเล็กๆที่อยู่ภายใต้จักรวรรดิมักสร้างเรียงตัวใกล้เส้นทางคมนาคมโบราณเช่นเส้นทางสู่ปราสาทพนมรุ้งหรือเมืองพระนคร ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของปราสาทตาควาย หลักฐานการขยายอิทธิพลของอาณาจักรขอมสู่ชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือ ปราสาทตาควายสะท้อนการขยายอำนาจของอาณาจักรเขมรโบราณ อังกอร์ มาถึงพื้นที่ปัจจุบันของจังหวัดสุรินทร์ เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางคมนาคมโบราณ เชื่อมเมืองพระนครกับเมืองบริวารในแถบที่ราบสูงโคราช ศูนย์กลางทางศาสนาในระดับท้องถิ่น ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย นับถือพระศิวะ พบศิวลึง และโยนี ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของความศรัทธาต่อพระศิวะในรูปธรรมแห่งพลังและอุดมสมบูรณ์ นอกจากเป็นศาสนสถานแล้ว ยังอาจเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนโบราณ แบบอย่างของศิลปะขอมที่พัฒนาผ่านหลายยุค ปราสาทตาควายมีลวดลายสลักและองค์ประกอบที่สะท้อนอิทธิพลของศิลปะขอมแบบแขลงสไตล์และบาปวนสไตล์ เป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของศิลปกรรมขอมในระดับท้องถิ่นนอกเมืองหลวง หลักฐานทางสถาปัตยกรรมเพื่อศึกษาเทคโนโลยีการก่อสร้างโบราณ โครงสร้างที่ยังหลงเหลืออยู่ เช่น อิฐ ศิลาแรง ทับหลัง และเสาประดับ สะท้อนความสามารถของช่างฝีมือในอดีต แสดงให้เห็นวิธีวางโครงสร้างและคติความเชื่อที่ฝังแน่นในงานสถาปัตยกรรมแบบศาสนสถาน สะท้อนระบบอำนาจและการจัดการในสังคมโบราณ การก่อสร้างศาสนสถานลักษณะนี้มักเกิดจากการอุปถัมภ์ของชนชั้นปกครองท้องถิ่น เพื่อแสดงอำนาจ ความศรัทธา และความชอบธรรมในการปกครอง แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่าง ศาสนา รัฐ ประชาชน ในยุคอาณาจักรขอม ฐานข้อมูลทางโบราณคดีระดับพื้นที่ชายขอบอาณาจักร ปราสาทตาควายเป็นหนึ่งในปราสาทหินหลายแห่งที่ตั้งอยู่ใกล้แนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาในปัจจุบัน ช่วยให้นักประวัติศาสตร์และโบราณคดีเข้าใจลักษณะการขยายตัว การควบคุมพื้นที่ และการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างชุมชนท้องถิ่นกับศูนย์กลางอำนาจ สถานะปัจจุบันของปราสาทตาควาย สภาพทางกายภาพ
ปราสาทตะควายอยู่ในสภาพซากปรักหักพังบางส่วนของโครงสร้างยังคงเหลือให้เห็นส่วนใหญ่ใช้วัสดุอิฐและศิลาแรงที่ผุกร่อนตามกาลเวลามีการทับถมของดินและพืชพันธุ์ปกคลุมบางส่วนทำให้บางจุดถูกบดบังการอนุรักษ์และฟื้นฟูหน่วยงานบูรณคดีของไทยได้มีการสำรวจและบูรณะในระดับเบื้องต้นมีการขุดแต่งและเก็บรักษาศิลปะวัตถุสำคัญเช่นทับหลังและเสาประดับยังขาดการฟื้นฟูขนาดใหญ่แบบองค์รวมหรือการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักสถานะทางกฎหมายและการดูแลปราสาทตะควายอยู่ในพื้นที่โบราณสถานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรมีการควบคุมการใช้ประโยชน์พื้นที่เพื่อป้องกันการทำลายเพิ่มเติมยังไม่มีการจัดตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนบทบาททางวัฒนธรรมในการศึกษาปราสาทตะควายเป็นแหล่งศึกษาทางโบราณคดีที่สำคัญของพื้นที่อีสานใช้เป็นสถานที่วิจัยและฝึกอบรมของนักโบราณคดีและนักศึกษามหาวิทยาลัยชุมชนท้องถิ่นเริ่มมีความตระหนักถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมศักยภาพในเชิงการท่องเที่ยวปัจจุบันยังไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักแต่มีศักยภาพพัฒนาได้หากมีการฟื้นฟูและส่งเสริมอาจกลายเป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญในภูมิภาคต้องการการส่งเสริมจากภาครัฐและชุมชนให้เกิดความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการใช้งานความหมายและความสำคัญของสัตว์ในตำนานในบริบทของปราสาทขอม 1. สัตว์ในตำนานคืออะไร เป็นสัตว์ที่มีลักษณะพิเศษผสมผสานระหว่างสัตว์จริงกับจินตนาการ เช่น นาค มกร กินนรี กรุณปักษ์หงส์และสิงห์มีบทบาทในเรื่องเล่าทางศาสนาและตำนานพื้นบ้านที่มักสื่อความหมายเชิงสัญลักษณ์ 2. ความสำคัญในงานศิลปะและสถาปัตยกรรมขอมสัตว์ในตำนานถูกนำมาประดับประดาในปราสาทและศาสนสถานเพื่อเป็นเครื่องรางปกป้องสื่อถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ปราบสิ่งชั่วร้ายและเป็นตัวแทนของเทพเจ้าหรือพลังธรรมชาติเช่นนาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำและชีวิตส่วนมกรสื่อถึงอำนาจและความมั่นคง 3. บทบาทเชิงสัญลักษณ์และความเชื่อเป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงมนุษย์กับจักรวาลศาสนาและโลกเหนือธรรมชาติสะท้อนแนวคิดเรื่องความสมดุลระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณมีความหมายเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์และการปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ 4. ความเกี่ยวข้องกับปราสาทตาควายและขอมโดยรวมสัตว์ในตำนานที่ปรากฏในงานศิลป์ของปราสาทตาควายช่วยบ่งบอกถึงลักษณะศาสนาและวัฒนธรรมในยุคนั้นแสดงถึงอิทธิพลและความเชื่อทางศาสนาในภูมิภาครวมถึงความเชื่อในการคุ้มครองสถานที่และผู้คนศึกษาสัตว์ในตำนานช่วยให้นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์เข้าใจความหมายเชิงสัญลักษณ์และความเชื่อของชนโบราณสัตว์ในตำนานเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับศาสนาตั้งแต่ยุคพราหมณ์ฮินดูโบราณของอินเดียและแพร่เข้าสู่อาณาจักรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พรางการเผยแพร่ศาสนาโดยพระพราหมณ์อินเดียใต้ที่เดินทางมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิรวมถึงเขมรโบราณตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 13 ใครเป็นผู้ริเริ่มนำสัตว์ในตำนานเข้าสู่ศาสนาและศิลปกรรมพราหมณ์ Brahmins จากอินเดียเป็นผู้นำคัมภีร์ปุราณะซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวของเทพและสัตว์วิเศษเช่นครุฑนาคมกรหงส์กินนรนเป็นต้นพราหมณ์เหล่านี้ทำหน้าที่ทั้งประกอบพิธีกรรมและถ่ายทอดจักรวาลวิทยาแบบเขาพระสุเมรุมาสู่ราชสำนักขอมพวกเขาเป็นผู้แนะนำให้ใช้สัตว์ในตำนานเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้ายานพาหนะหรือพลังแห่งธรรมราชวงศ์เขมรยุคต้นเช่นพระเจ้าชัยวามันที่2 พ.ศ. 1350 ถึง 1370 สถาปนาศาสนาพราหมณ์ขึ้นเป็นศาสนาประจำอาณาจักร
โปรดให้สร้างศิวลึงบนยอดเขาภูเขาพนมกุเลน และให้เทพเจ้าสถิตในพระองค์ ตั้งแต่ยุคนี้เป็นต้นมา เราจะเห็นสัตว์ในตำนานเริ่มปรากฏ ทั้งในงานสลักประตู บันได นาค ครุฑ หน้าบัน มะกร เป็นต้น ทำไมสัตว์เหล่านี้จึงสำคัญในศาสนา สัตว์ในตำนาน ความหมายทางศาสนา นาค ตัวแทนพลังน้ำ การปกป้อง จิตวิญญาณเชื่อมโลกสวรรค์ มนุษย์ ครุฑ พาหนะของพระวิษณุ ตัวแทนแสง ความจริง ปราบอสูร มะกร ผู้ปกป้องทางน้ำและประตูสวรรค์ พบที่ปากท่อระบายน้ำหรือซุ้มประตู สิงห์ สัญลักษณ์แห่งอำนาจและการพิทักษ์ เป็นพาหนะของพระนารายณ์ บางปาง กินนรน กินนรี สื่อถึงความงามทางจิตวิญญาณ พบในศิลปะบูชาและวัดหลวง เอราวัณ ช้างสามเสียน พาหนะพระอินทร์ เป็นพลังแห่งสายฟ้าและราชาแห่งสวรรค์ สรุปแบบเข้าใจง่าย สัตว์ในตำนานเริ่มถูกใช้ในศาสนาตั้งแต่สมัยอินเดียโบราณ และถูกนำเข้าสู่อาณาจักรขอมโดยพระพราหมณ์และราชสำนักยุคต้น พวกมันไม่ใช่เพียงจินตนาการ แต่เป็นตัวแทนของเทพเจ้า พลังธรรมชาติ และคติจักรวาล เมื่อศิลปะขอมพัฒนา สัตว์ในตำนานเหล่านี้ก็กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสื่อสารความศักดิ์สิทธิ์